วัสดีค่ะพี่น้องนักสู้เปลี่ยนระบอบเดินหน้าสู่ประชาธิปไตยทุกท่านค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการต้องห้ามต้องอ่านกับดิฉันสุดาอาจารย์หวานนะคะวันนี้มาอ่านกันในหนังสือเล่มใหม่ค่ะแต่ก็ยังคงเป็นความคิดที่ต่อเนื่องจากเล่มที่แล้วนะคะนั่นก็คือนิพนธ์ปรัชญา4 บทของเหมาเจ๋อตุงค่ะนะคะเราอ่านความคิดของเหมาเจ๋อตุงจบไปแล้วนะคะดิฉันเข้าใจว่าหนังสือของท่านเนี่ยนะคะที่เขียนในชื่อคล้ายๆกันนี้หลายๆเล่มนั้นก็คงจะเป็นการนำมาจากบทความหรือว่าคำกล่าวสุนทรพจน์ต่างๆซึ่งมีการรวมเล่มไว้นะคะก็พอดีว่าท่านที่ได้ส่งต้นฉบับที่เป็น PDF ไฟล์อันนี้มาให้ดิฉันเนี่ยนะคะค่ะก็ได้ส่งต้นฉบับที่เป็นภาษาอังกฤษนะซึ่งเป็นรวมผลงานนะคะเดี๋ยวนะเป็น selected works of Mao Zedong นะคะเป็นภาษาอังกฤษนะคะมาให้เป็นชุดใหญ่เลยนะคะโอ้โหเรียกว่าเป็นขุมทรัพย์จริงๆค่ะก็คิดว่าคงมีการแปลแล้วก็มาเป็นในภาษาไทยก็มีการแบ่งหรือว่าเลือกมาจัดพิมพ์กันอีกทีหนึ่งนะคะหลายๆเล่มนั้นไม่ได้แจ้งเรียกว่าที่มาอะไรของตัวบทความมากนักนะคะแต่ว่าก็น่าจะโอเคทีเดียวนะคะท่านใดต้องการลิงก์ที่เป็นภาษาอังกฤษเพื่อไปตรวจสอบต้นฉบับก็แจ้งเข้ามานะเดี๋ยวจะส่งลิงก์ให้นะต้องขอบคุณทุกท่านที่ส่งฉบับนี้ให้ด้วยนะคะแล้วก็ต้องเรียนท่านผู้ฟังนะคะว่าฉบับที่ส่งมานี้ซึ่งก็เป็นฉบับเดี๋ยวดิฉันเคยเห็นแล้วนะคะสำหรับนิพนธ์ปรัชญา4 บทนี้เคยเห็นมาก่อนที่พี่น้องเราจะได้ส่งเข้ามาให้ดิฉันอ่านนะคะแต่ว่าก็ลังเลเพราะว่าต้นฉบับที่เห็นเนี่ยนะคะก็คือมันเป็นมีการขีดทับต้นฉบับเดิมที่ตีพิมพ์นะคะเป็นหมึกสีน้ำเงินบ้างเป็นตัวดินสอบ้างนะคะเราก็ไม่มั่นใจว่ามันหมายถึงอะไรนะคะทีนี้พอพี่น้องเราท่านนี้เนี่ยได้ส่งลิงก์ภาษาอังกฤษมาให้ดิฉันด้วยนะคะดิฉันก็เลยไปตรวจสอบต้นฉบับดูบ้างนะคะไม่ถึงกับตรวจสอบทั้งหมดนะคะก็ได้พบว่ารอยขีดเนี่ยนะคะท่านก็แก้ไขคำที่แปลจากต้นฉบับเป็นคำอื่นนะคะซึ่งดิฉันดูแล้วก็เขาแก้ถูกนะก็เอาละค่ะแต่นี่ก็ต้องขออภัยก็จะต้องเรียนท่านว่าเขาก็ไม่ได้แก้ใหม่เยอะนะก็มีแค่ไม่กี่หน้าเท่านั้นเองรวมทั้งดิฉันก็ไม่ได้ไปตรวจสอบต้นฉบับภาษาอังกฤษเลยนะคะก็แค่ดูตรงนี้ค่ะนิดหน่อยว่าเขาแก้เนี่ยแก้เป็นถูกหรือว่าอันเดิมมันถูกอยู่แล้วนะดูแค่จุดนี้ก็ปรากฏว่าการแก้นั้นก็ถูกต้องกว่าอันเดิมนะคะแต่ว่าอ่านอันเดิมนั้นก็ไม่ถึงกับเสียหายอะไรนะคะเอาเป็นว่าเราก็ถ้าเรารู้สึกว่าฟังแล้วมีตรงไหนที่ไม่ค่อยมั่นใจนะคะดูไม่สอดคล้องกับความคิดส่วนอื่นๆของเหมาเจ๋อตุงนะคะพี่น้องควรจะตรวจสอบที่ต้นฉบับด้วยนะคะสำหรับท่านที่จะอ้างอิงต่อไปก็ถ้าไม่มีต้นฉบับภาษาอังกฤษแจ้งเข้ามานะเดี๋ยวส่งลิงก์ให้นะคะเอาละค่ะนะคะเราก็มาเริ่มกันตั้งแต่คำนำนะคะคือหน้าปกเนี่ยนะคะดิฉันเปิดเข้าไปใน Google เนี่ยเจอหลายหน้าปกเลยก็แสดงว่านิพนธ์ปรัชญา4 บทอันนี้เหมาเจ๋อตุงเนี่ยนะคะน่าจะถูกตีพิมพ์หลายครั้งแล้วแหละนะแต่ว่าเล่มที่เห็นนี้ก็เหลืองมาเลยนะคะที่ถ่ายเป็น PDF มาให้นี่นะมีคำนำนะคะบอกว่าหนังสือนิพนธ์ปรัชญา4 บทของเหมาเจ๋อตุงฉบับพิมพ์ครั้งนี้แปลจากต้นฉบับภาษาจีนค่ะซึ่งพิมพ์เป็นภาษาไทยครั้งแรกโดยสำนักพิมพ์ภาษาต่างประเทศปักกิ่งเมื่อปี 2509 และได้ถูกนำมาตีพิมพ์เป็นครั้งแรกในภาษาไทยเมื่อปี 2519 โดยชมรมหนังสือรวงข้าวในการพิมพ์ครั้งนี้เป็นการพิมพ์ครั้งที่ 3และเป็นผลงานอันดับที่ 2ของสำนักพิมพ์ราชดำเนินนี่สะกดว่ารอเรือสระอาสอปอฤษีดอชดารอเรือการันนะคะ
ไม่ใช่รอเรือสระอาชอช้างด้วยเราเล็งเห็นว่าหนังสือนิพนธ์ปรัชญา4 บทของเหมาเจ๋อตุงฉบับนี้เป็นผลงานชิ้นเยี่ยมเล่มหนึ่งของวงการหนังสือปรัชญาและมีค่าควรแก่การศึกษาแม้ว่ารูปธรรมในหนังสือจะเป็นของประเทศจีนแต่เราก็สามารถนำมาปรับใช้กับสังคมไทยได้แม้ว่าประเทศไทยจะไม่ได้เป็นประเทศสังคมนิยมแบบประเทศจีนก็ตามทางสำนักพิมพ์หวังว่าหนังสือเล่มนี้คงจะเป็นประโยชน์แก่ผู้ใฝ่หาความรู้ความก้าวหน้าทางปรัชญาอยู่บ้างอันหนึ่งหนังสือเล่มนี้ถูกจัดพิมพ์ขึ้นมาในเวลาจำกัดข้อผิดพลาดจึงมีมากมายเป็นต้นว่าหลังปกซึ่งเขียนหัวเรื่องคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงทางสำนักพิมพ์กราบขออภัยและขอให้ท่านผู้อ่านเปลี่ยนหัวเรื่องตามหัวเรื่องในหน้าสารบัญด้วยและหวังว่าเราคงได้พบกันอีกในผลงานอันดับ3ของทางสำนักพิมพ์คารวะสำนักพิมพ์ราชดำเนินค่ะพี่น้องคะเอายังไงดีคะดิฉันก็ขอตัดสินใจแบบนี้นะคะว่าจะขออ่านตามต้นฉบับที่ท่านตีพิมพ์มาจะไม่อ่านตามคำแก้ไขนะคะซึ่งต้นแก้ไขแล้วค่อนข้างจะตรงกับในภาษาอังกฤษนะคะแต่ว่าท่านก็ได้แจ้งไว้แล้วว่าเป็นการแปลจากภาษาจีนนะซึ่งภาษาอังกฤษก็แปลจากภาษาจีนอีกทีหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าเรายึดตามต้นฉบับด้วยเพื่อจะเคารพต้นฉบับท่านกันและกันดีไหมฮะนะเอาอย่างนี้นะคะก็ขอเรียนท่านพี่น้องไว้ด้วยว่าถ้าท่านใดสงสัยก็โปรดเช็คต้นฉบับนะคะจีนหรืออังกฤษก็ลองดู ลำบากทั้งคู่นะดิฉันไปเปิดดูก็อังกฤษก็ไม่ได้อ่านง่ายนะคะก็มันมีศัพท์อะไรต่างๆแล้วก็การรักษาฟอร์มรูปประโยคของทางภาษาจีนนี่ออกเห็นได้ชัดเลยนะคะการแปลก็พยายามรักษารูปเดิมเพื่อไม่เพิ่มการตีความที่จะทำให้อาจจะสร้างความเข้าใจผิดไปจากต้นฉบับเดิมได้นะคะนี่ก็เป็นปัญหาของการแปลแต่อย่างไรก็ตามค่ะเนื้อหาโดยหลักๆก็คงจะพอเข้าใจได้นะคะเสียงชัดเจนดีนะเอาละค่ะเราก็เริ่มกันเลยนะคะเดี๋ยวต้องอ่านสารบัญให้ก่อนนะเพื่อเป็นการวางผังนะคะว่าเราจะได้เรียนรู้อะไรกันบ้างนะคะสารบัญว่าด้วยการปฏิบัติว่าด้วยความขัดแย้งนะคะซึ่งมีทั้งหมด7หัวข้อนะคะ 1. โลกทัศน์2ชนิด 2. ลักษณะทั่วไปของความขัดแย้ง 3. ลักษณะเฉพาะของความขัดแย้ง 4. ความขัดแย้งหลักและด้านหลักของความขัดแย้ง 5. ลักษณะอย่างเดียวกันกับลักษณะต่อสู้ของด้านต่างๆของความขัดแย้ง 6. ฐานะของความเป็นปฏิปักษ์กันในความขัดแย้ง 7. ข้อสรุปเกี่ยวกับปัญหาการจัดการกับความขัดแย้งภายในหมู่ประชาชนอย่างถูกต้อง 1. ความขัดแย้งที่ต่างลักษณะกัน2ประเภท 2. ปัญหาการกวาดล้างพวกปฏิปักษ์ปฏิวัติ 3. ปัญหาการแปรเกษตรกรรมให้เป็นแบบสหกรณ์ 4. ปัญหาผู้ประกอบอุตสาหกรรมและพาณิชยกรรม 5. ปัญหาปัญญาชน 6. ปัญหาชนชาติส่วนน้อย 7. วางแผนเป็นเอกภาพคำนึงถึงทุกด้านและวางงานให้เหมาะสม 8. เกี่ยวกับ100บุปผาบาลพร้อมพรัก100สำนักแข่งประชันและอยู่ร่วมกันเป็นเวลายาวนานควบคุมซึ่งกันและกัน 9. เกี่ยวกับปัญหาคนส่วนน้อยก่อเหตุวุ่นวาย 10. เรื่องเลวจะกลายเป็นเรื่องดีได้หรือไม่ 11.
เกี่ยวกับการประหยัดมัธยัสถ์ 12. หนทางแห่งการแปลประเทศจีนให้เป็นประเทศอุตสาหกรรมหัวข้อสุดท้ายนะคะความคิดที่ถูกต้องของคนเรามาจากไหนใครจำไม่ได้จะให้สอบตกนะคะว่าอันนี้เราก็อ่านไปแล้วนะคะในเล่มที่แล้ว เอาละค่ะพี่น้องคะมาเริ่มอ่านกันเลยด้วยความระทึกใจนะคะเห็นหัวข้อก็เรียกว่าอยากจะอ่านให้จบเร็วๆนะคะแต่ต้องอ่านไปพร้อมๆกันด้วยกันนะคะว่าด้วยการปฏิบัติว่าด้วยความสัมพันธ์ระหว่างความรับรู้กับการปฏิบัติความสัมพันธ์ระหว่างรู้กับธรรมกรกฎาคม 1937 วัตถุนิยมก่อนมาร์กซ์นั้นพิจารณาปัญหาความรับรู้โดยแยกออกจากลักษณะสังคมของมนุษย์แยกออกจากการพัฒนาทางประวัติศาสตร์ของมนุษย์ฉะนั้นจึงไม่สามารถเข้าใจความสัมพันธ์ที่ความรับรู้จะต้องอาศัยการปฏิบัติทางสังคมในหนึ่งความสัมพันธ์ที่ความรับรู้จะต้องอาศัยการผลิตและการต่อสู้ทางชนชั้นก่อนอื่นชาวลัทธิมาร์กซ์เห็นว่าการเคลื่อนไหวทางการผลิตของมนุษย์เป็นการเคลื่อนไหวทางการปฏิบัติขั้นพื้นฐานที่สุดเป็นสิ่งกำหนดการเคลื่อนไหวอื่นๆทั้งปวงความรับรู้ของมนุษย์ที่สำคัญนั้นอาศัยการเคลื่อนไหวในการผลิตทางวัตถุไปค่อยๆเข้าใจปรากฏการณ์ของธรรมชาติลักษณะของธรรมชาติกฎของธรรมชาติและความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติและเมื่อได้ผ่านการเคลื่อนไหวทางการผลิตแล้วก็ค่อยๆมีความรับรู้ในระดับที่ต่างกันในเรื่องความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันที่แน่นอนระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ด้วยถ้าแยกออกจากการเคลื่อนไหวในทางการผลิตแล้วความรู้ทั้งปวงเหล่านี้ก็ไม่อาจจะได้มาในสังคมที่ไม่มีชนชั้นคนทุกคนในฐานะที่เป็นสมาชิกของสังคมต่างก็ร่วมแรงกับสมาชิกคนอื่นๆของสังคมประกอบขึ้นเป็นความสัมพันธ์การผลิตที่แน่นอนและดำเนินการเคลื่อนไหวทางการผลิตเพื่อแก้ปัญหาชีวิตทางวัตถุของมนุษย์ในสังคมที่มีชนชั้นชนิดต่างๆสมาชิกสังคมในชนชั้นต่างๆก็ใช้แบบวิธีต่างๆที่ไม่เหมือนกันประกอบขึ้นเป็นความสัมพันธ์การผลิตที่แน่นอนและดำเนินการเคลื่อนไหวทางการผลิตเพื่อแก้ปัญหาชีวิตทางวัตถุของมนุษย์นี่คือที่มาขั้นพื้นฐานของการพัฒนาแห่งความรับรู้ของมนุษย์การปฏิบัติทางสังคมของมนุษย์มิได้จำกัดอยู่แค่การเคลื่อนไหวทางการผลิตแต่รูปเดียวหากยังมีรูปแบบอื่นๆอีกมากอย่างการต่อสู้ทางชนชั้นชีวิตทางการเมืองการเคลื่อนไหวทางวิทยาศาสตร์และศิลปะรวมความแล้วในปริมณฑลทั้งปวงของชีวิตที่เป็นจริงทางสังคมนั้นเป็นที่ที่มนุษย์ในสังคมเข้าร่วมทั้งสิ้นด้วยเหตุนี้นอกจากผ่านชีวิตทางวัตถุแล้วมนุษย์จึงยังรับรู้ความสัมพันธ์ชนิดต่างๆระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ในระดับที่ต่างกันจากชีวิตทางการเมืองและชีวิตทางวัฒนธรรมซึ่งเกี่ยวพันกับชีวิตทางวัตถุอย่างแน่นแฟ้นอีกด้วย
ในการปฏิบัติทางสังคมในรูปแบบต่างๆเหล่านี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งการต่อสู้ทางชนชั้นในรูปแบบต่างๆได้ส่งผลสะเทือนต่อการพัฒนาแห่งความรับรู้ของมนุษย์อย่างลึกซึ้งในสังคมชนชั้นทุกๆคนต่างดำรงชีวิตอยู่ในฐานะทางชนชั้นที่แน่นอนชนชั้นหนึ่งความคิดชนิดต่างๆไม่มีเลยที่ไม่ตีไว้ด้วยตราแห่งชนชั้นชาวลัทธิมาร์กซ์เห็นว่าการเคลื่อนไหวทางการผลิตของสังคมมนุษยชาติพัฒนาจากขั้นต่ำไปสู่ขั้นสูงทีละขั้นทีละขั้นดังนั้นความรับรู้ของคนเราไม่ว่าในด้านโลกธรรมชาติหรือในด้านสังคมจึงพัฒนาจากขั้นต่ำไปสู่ขั้นสูงทีละขั้นทีละขั้นด้วยคือจากตื้นไปสู่ลึกจากด้านเดียวไปสู่หลายด้านยิ่งขึ้นในระยะประวัติศาสตร์ที่นานมากความเข้าใจของคนเราที่มีต่อประวัติศาสตร์ของสังคมต้องถูกจำกัดอยู่แต่ในด้านเดียวทั้งนี้ด้านหนึ่งเพราะอคติของชนชั้นขูดรีดบิดเบือนประวัติศาสตร์ของสังคมอยู่เสมออีกด้านหนึ่งเพราะการผลิตมีขนาดเล็กจึงได้จำกัดสายตาของคนเราตราบจนเมื่อชนชั้นกรรมาชีพยุคใกล้ได้ปรากฏขึ้นควบคู่กันกับพลังการผลิตขนาดมหึมาซึ่งก็คืออุตสาหกรรมขนาดใหญ่แล้วคนเราจึงสามารถเข้าใจการพัฒนาของประวัติศาสตร์สังคมได้อย่างรอบด้านและอย่างเป็นประวัติศาสตร์และทำให้ความรับรู้ที่มีต่อสังคมกลายเป็นวิทยาศาสตร์นั่นคือวิทยาศาสตร์แห่งลัทธิมาร์กซ์พี่น้องคะช่วงแรกพักไว้ที่ตรงนี้ก่อนนะคะโอ้โหทุกคำนะคะที่ฉันคิดว่าถ้าท่านแปลมาจากภาษาจีนเนี่ยนะคะไพเราะสละสลวยแล้วก็เข้าใจง่ายค่ะนะคะก็การใช้คำก็คงที่นะคะสม่ำเสมอทุกครั้งไปนะคะเพราะฉะนั้นก็คงเราอ่านตามต้นฉบับเดิมนะคะคิดว่าคงไม่มีปัญหาอะไรนะคะค่ะก่อนจะพักนะคะก็เดี๋ยวจะขอย้อนไปอ่านเชิงอัดนะคะซึ่งไม่เยอะหรอกนะคะแต่ว่าในต้นบทนี้นะคะที่ฉันก็ลืมที่จะอ่านซะก่อนนะคะนั่นก็คือชื่อหัวข้อเรื่องนี้นะคะที่ว่าด้วยการปฏิบัติก็ได้มีเชิงอัดนะคะบอกว่าในพรรคของเราเคยมีสหายส่วนหนึ่งที่ถือลัทธิคัมภีร์ได้ปฏิเสธความจัดเจนจากการปฏิวัติของจีนอยู่เป็นเวลานานพวกเขาไม่ยอมรับสัจธรรมที่ว่าลัทธิมาร์กซ์มิใช่คัมภีร์หากเป็นเข็มทิศของการกระทำได้แต่คว้าเอาคำบางคำประโยคบางประโยคในหนังสือลัทธิมาร์กซ์ไปใช้อย่างสุกเอาเผากินเพื่อขู่คนยังมีสหายอีกส่วนหนึ่งที่ถือลัทธิจัดเจนฟังแน่นอยู่กับความจัดเจนอันกระท่อนกระแท่นของตัวเองอยู่เป็นเวลานานพวกเขาไม่เข้าใจความสำคัญของทฤษฎีที่มีต่อการปฏิบัติทางการปฏิวัติและมองไม่เห็นส่วนทั้งหมดของการปฏิวัติแม้ว่าพวกเขาก็ทำงานอย่างเหนื่อยยากมาเหมือนกันแต่ก็ทำไปอย่างหลับหูหลับตาความคิดที่ผิดของสหายทั้งสองประเภทนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งความคิดลัทธิคัมภีร์เคยทำให้การปฏิวัติของจีนได้รับความเสียหายอย่างใหญ่หลวงมาแล้วระหว่างปี 1931 ถึง 1934 ส่วนพวกลัทธิคัมภีร์นั้นสวมเสื้อคลุมลัทธิมาร์กซ์มาหลอกให้สหายของเราหลงผิดไปเป็นจำนวนมากมายว่าด้วยการปฏิบัติของสหายเหมาเจ๋อตุง
เขียนขึ้นเพื่อจะใช้ทัศนะทฤษฎีความรับรู้แห่งลัทธิมาร์กซ์เปิดโปงความผิดพลาดทางลัทธิอัตวิสัยของลัทธิคัมภีร์และลัทธิจัดเจนภายในพรรคโดยเฉพาะอย่างยิ่งลัทธิคัมภีร์เนื่องจากจุดหนักอยู่ที่เปิดโปงลัทธิอัตวิสัยชนิดลัทธิคัมภีร์ที่ดูเบาการปฏิบัติดังนั้นจึงให้ชื่อเรื่องว่าด้วยการปฏิบัติสหายเหมาเจ๋อตุงได้เคยนำทัศนะในนิพนธ์เรื่องนี้ไปแสดงปาฐกถาในมหาวิทยาลัยการทหารและการเมืองต่อต้านญี่ปุ่นที่เย็นอาจมาแล้วค่ะนี่ก็เป็นที่มานะคะของบทที่ว่าด้วยการปฏิบัตินะคะพักกันสักครู่ค่ะนะคะเดี๋ยวเรามาอ่านกันต่อในช่วงที่2นะคะเพลงต่อไปนะครับเป็นเพลงที่แสดงความฮึกห้าวเหิมกับพวกเราอยู่ณที่ใดที่หนึ่งครับพบกับสหายเทิดภูพานเพลงนักรบอาจหารครับเอาละค่ะนะคะหวังว่าพี่น้องก็จะชอบหนังสือเล่มนี้กันนะคะอ่านกันต่อนะคะนิพนธ์ปรัชญา4 บทของเหมาเจ๋อตุงหน้า 3ชาวลัทธิมาร์กซ์เห็นว่ามีแต่การปฏิบัติทางสังคมของคนเราเท่านั้นที่เป็นบรรทัดฐานแห่งสัจธรรมของความรับรู้ที่มีต่อโลกภายนอกของคนเราสภาพที่เป็นจริงนั้นเป็นดังนี้คือต่อเมื่อคนเราได้บรรลุผลตามที่คาดคิดไว้ในความคิดของตนในกระบวนการแห่งการปฏิบัติทางสังคม
ในกระบวนการแห่งการผลิตทางวัตถุในกระบวนการแห่งการต่อสู้ทางชนชั้นและในกระบวนการแห่งการทดลองทางวิทยาศาสตร์แล้วเท่านั้นความรับรู้ของคนเราจึงจะได้รับการพิสูจน์ว่าเป็นความจริงถ้าคนเราอยากจะได้รับความสำเร็จในการงานในหนึ่งได้รับผลตามที่คาดคิดไว้ก็ต้องทำให้ความคิดของตนสอดคล้องกับกฎของโลกภายนอกทางภววิสัยให้ได้ถ้าไม่สอดคล้องแล้วก็จะประสบความล้มเหลวในการปฏิบัติเมื่อได้ผ่านความล้มเหลวมาแล้วคนเราก็จะรับเอาบทเรียนจากความล้มเหลวนั้นๆมาแก้ไขความคิดของตนให้สอดคล้องกับกฎของโลกภายนอกดังนี้คนเราก็จะสามารถเปลี่ยนความล้มเหลวให้เป็นความสำเร็จได้คำว่าความล้มเหลวคือแม่แห่งความสำเร็จพลาดไปครั้งฉลาดขึ้นหน่อยก็หมายถึงเหตุผลดังกล่าวนั่นเองทฤษฎีความรับรู้แห่งวัตถุนิยมวิพาทได้ยกฐานะการปฏิบัติไว้ในอันดับแรกโดยเห็นว่าความรับรู้ของมนุษย์แยกออกจากการปฏิบัติไม่ได้แม้แต่นิดเดียวและขจัดทฤษฎีที่ผิดทั้งปวงซึ่งปฏิเสธความสำคัญของการปฏิบัติและซึ่งทำให้ความรับรู้แยกออกจากการปฏิบัติเลนินเคยกล่าวไว้ว่าการปฏิบัติสูงกว่าความรับรู้ทางทฤษฎีเพราะว่าการปฏิบัติไม่เพียงแต่มีคุณสมบัติในลักษณะทั่วไปเท่านั้นหากยิ่งมีคุณสมบัติในลักษณะที่เป็นจริงโดยตรงอีกด้วยเชิงอันที่1วัตถุนิยมวิพาทแห่งปรัชญาลัทธิมาร์กซ์มีลักษณะพิเศษที่เด่นชัดที่สุดอยู่2ประการประการหนึ่งคือลักษณะชนชั้นของมันซึ่งประกาศอย่างเปิดเผยว่าวัตถุนิยมวิพาทนั้นรับใช้ชนชั้นกันมาชีพอีกประการหนึ่งคือลักษณะปฏิบัติของมันซึ่งเน้นถึงความสัมพันธ์ที่ทฤษฎีต้องอาศัยการปฏิบัติทฤษฎีมีรากฐานอยู่ที่การปฏิบัติและหวนกลับไปรับใช้การปฏิบัติการที่จะวินิจฉัยว่าความรับรู้หรือทฤษฎีหนึ่งเป็นสัจธรรมหรือไม่นั้นมิใช่กำหนดโดยความรู้สึกทางอัตวิสัยหากกำหนดโดยผลของการปฏิบัติทางสังคมทางภววิสัยว่าเป็นอย่างไรการปฏิบัติทางสังคมอย่างเดียวเท่านั้นที่เป็นบรรทัดฐานของสัจธรรมทัศนะของการปฏิบัติเป็นทัศนะการปฏิบัติเป็นทัศนะอันดับแรกและเป็นทัศนะพื้นฐานของทฤษฎีความรับรู้แห่งวัตถุนิยมวิพาทเชิงอันที่2แต่ว่าความรับรู้ของมนุษย์เกิดจากการปฏิบัติและกลับไปรับใช้การปฏิบัติอย่างไรข้อนี้เพียงแต่ดูกระบวนการแห่งการพัฒนาของความรับรู้สักหน่อยก็จะเข้าใจได้อย่างแจ่มแจ้งอันที่จริงในกระบวนการแห่งการปฏิบัตินั้นทีแรกมนุษย์ก็เห็นแต่ด้านปรากฏการณ์ของสิ่งต่างๆในกระบวนการนั้นๆเห็นแต่ด้านเดียวของสิ่งต่างๆและเห็นแต่ความสัมพันธ์ภายนอกระหว่างสิ่งต่างๆเท่านั้นเช่นบุคคลภายนอกบางคนมาสังเกตการณ์ที่เย็นอานใน2 วันแรกพวกเขาได้เห็นลักษณะภูมิประเทศถนนหนทางและอาคารบ้านเรือนได้พบปะวิสาสะกับผู้คนมากหน้าหลายตาได้ไปร่วมงานเลี้ยงงานราตรีสโมสรและการชุมนุมมวลชนได้ยินได้ฟังการสนทนาปราศัยต่างๆและได้อ่านเอกสารต่างๆ
เหล่านี้คือปรากฏการณ์ของสิ่งต่างๆด้านเดียวของสิ่งต่างๆและความสัมพันธ์ภายนอกของสิ่งเหล่านี้นี่เรียกว่าขั้นรู้สึกของความรับรู้ซึ่งก็คือขั้นของความรู้สึกและภาพประทับใจในหนึ่งสิ่งเฉพาะรายในเย็นอานเหล่านี้ได้มีบทบาทต่ออวัยวะสัมผัสของท่านสุภาพชนทั้งหลายในคณะสังเกตการณ์ทำให้พวกเขาเกิดความรู้สึกเกิดภาพประทับใจมากมายตลอดจนความสัมพันธ์ภายนอกอย่างคร่าวๆระหว่างภาพประทับใจเหล่านี้ขึ้นในสมองของพวกเขานี่คือขั้นที่หนึ่งของความรับรู้ในขั้นนี้คนเรายังไม่สามารถสร้างจินตภาพอันลึกซึ้งและทำข้อสรุปที่สอดคล้องกับตรรกะคือสอดคล้องกับลอยิดขึ้นได้เมื่อการปฏิบัติทางสังคมสืบต่อไปสิ่งที่ทำให้คนเราเกิดความรู้สึกและภาพประทับใจขึ้นในระหว่างปฏิบัตินั้นปรากฏขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกหลายๆครั้งแล้วในสมองของคนเราก็เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันคือการก้าวกระโดดในกระบวนการแห่งการรับรู้ขึ้นเกิดเป็นจินตภาพขึ้นจินตภาพนี้มิใช่ปรากฏการณ์ของสิ่งต่างๆมิใช่ด้านเดียวของสิ่งต่างๆและก็มิใช่ความสัมพันธ์ภายนอกของสิ่งเหล่านั้นแล้วหากได้กลุ่มธาตุแท้ของสิ่งส่วนทั้งหมดของสิ่งและความสัมพันธ์ภายในของสิ่งไว้แล้วจินตภาพกับความรู้สึกไม่เพียงแต่แตกต่างกันในทางปริมาณเท่านั้นหากยังแตกต่างกันในทางคุณภาพด้วยเมื่อดำเนินต่อไปอีกโดยใช้วิธีการวินิจฉัยและวิธีการอนุมานก็จะได้ข้อสรุปที่สอดคล้องกับตรรกะคำในเรื่องสามก๊กที่ว่าพอขมวดคิ้วเข้าอุบายก็ออกมาและคำที่เราพูดกันอยู่ทั่วๆไปว่าขอคิดดูก่อนนั้นก็คือการที่มนุษย์ใช้จินตภาพมาเป็นเครื่องวินิจฉัยและอนุมานในสมองของเขานั่นเองนี่คือขั้นที่สองของความรับรู้เมื่อบรรดาสุภาพชนในคณะสังเกตการณ์ที่มาจากภายนอกได้รวบรวมข้อมูลต่างๆประกอบกับได้คิดดูแล้วพวกเขาก็จะสามารถได้ข้อวินิจฉัยว่านโยบายแนวร่วมประชาชาติต่อต้านญี่ปุ่นของพรรคคอมมิวนิสต์นั้นเป็นนโยบายที่ถึงที่สุดจริงใจและแท้จริงเมื่อได้ข้อวินิจฉัยนี้แล้วถ้าพวกเขาก็มีความจริงใจในการสามัคคีกู้ชาติด้วยแล้วพวกเขาก็จะได้ข้อสรุปอีกขั้นหนึ่งว่าแนวร่วมประชาชาติต่อต้านญี่ปุ่นนั้นสามารถบรรลุผลสำเร็จได้ขั้นจินตภาพวินิจฉัยและอนุมานนี้เป็นขั้นที่สำคัญยิ่งขึ้นในกระบวนการแห่งการรับรู้ทั้งกระบวนของคนเราที่มีต่อสิ่งหนึ่งซึ่งก็คือขั้นความรับรู้ทางเหตุผลนั่นเองภาระหน้าที่อันแท้จริงของความรับรู้อยู่ที่ผ่านความรู้สึกไปสู่การคิดไปสู่การเข้าใจความขัดแย้งภายในของสรรพสิ่งทางภววิสัยทีละก้าวทีละก้าวเข้าใจกฎของมันและเข้าใจความสัมพันธ์ภายในระหว่างกระบวนการนี้กับกระบวนการนั้นกล่าวคือไปสู่ความรับรู้ทางตรรกะขอกล่าวย้ำอีกว่าการที่ความรับรู้ทางตรรกะต่างกับความรับรู้ทางความรู้สึกนั้นก็เพราะว่าความรับรู้ทางรู้สึกเป็นสิ่งที่เป็นด้านเดียว
เป็นปรากฏการณ์และเป็นความสัมพันธ์ภายนอกของสรรพสิ่งส่วนความรับรู้ทางตรรกะนั้นได้ก้าวไปอีกก้าวใหญ่ไปสู่สิ่งที่เป็นส่วนทั้งหมดเป็นธาตุแท้และเป็นความสัมพันธ์ภายในของสรรพสิ่งไปสู่การเผยความขัดแย้งภายในของโลกรอบๆตัวเราดังนั้นเราจึงสามารถที่จะยึดกลุ่มการพัฒนาของโลกรอบๆตัวเราได้ในองค์รวมของมันในความสัมพันธ์ภายในของทุกๆด้านของมันค่ะพี่น้องคะจะพักอีกสักช่วงหรือว่าวันนี้เราจะไว้แค่นี้ก่อนดีนะคะก็รู้สึกว่าอยากจะให้ได้ฟังแล้วก็ไปย่อยกันต่อนะคะก็เดี๋ยวลองดูสักนิดหนึ่งนะคะเพราะว่ามีเชิงอัดด้วยค่ะสำหรับเชิงอัดก็สั้นๆนะคะเป็นคำอธิบายเพิ่มเติมนะคะวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะดิฉันคิดว่ากำลังดีสำหรับ40นาทีนะคะน่าสนใจมากๆเลยนะคะอ่านด้วยความโอ้โหนะคะทึ่งจริงๆเลยนะคะประธานเหมาท่านศึกษาด้วยตัวเองซะเยอะใช่ไหมคะแล้วก็การจำแนกกระบวนการเรียนรู้ของมนุษย์นะคะแล้วก็การกระบวนการที่ท่านเรียกว่าความรับรู้นี้นะคะน่าสนใจมากๆเลยนะคะมันก็ช่างตรงกับวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันด้วยนะคะหลายด้านเลยนะคะค่ะชอบมากๆขอขีดเส้นใต้นะคะพี่น้องขีดเส้นใต้ตรงไหนกันบ้างนะดิฉันขอขีดเส้นใต้ตรงนี้สักหน่อยนะคะคือการที่ความรับรู้เดี๋ยวนะคะความรับรู้ทางรู้สึกนี่นะคะเป็นสิ่งที่เป็นด้านเดียวเป็นปรากฏการณ์และเป็นความสัมพันธ์ภายนอกของสรรพสิ่งส่วนความรับรู้ทางตรรกะนั้นได้ก้าวไปอีกก้าวใหญ่ไปสู่สิ่งที่เป็นส่วนทั้งหมดเป็นธาตุแท้และเป็นความสัมพันธ์ภายในของสรรพสิ่งไปสู่การเผยความขัดแย้งภายในของโลกรอบๆตัวเรานี่นะคะเดี๋ยวขอขีดเส้นใต้ตรงนี้พี่น้องขีดเส้นใต้กันไว้ตรงไหนนะคะอันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะการที่เรารับรู้ทางความรู้สึกในความเข้าใจของดิฉันนี่เข้าใจความคิดของเหมาเจ๋อตุงนั้นก็คือมันเป็นเรื่องส่วนตัวเฉพาะบุคคลนะคะส่วนความรับรู้ทางตรรกะของสรรพสิ่งนะคะก็เป็นความรับรู้ร่วมกันของมนุษยชาตินะคะเพราะว่าเราต้องอยู่ในโลกเป็นจริงเนี่ยนะคะซึ่งเราก็จะต้องทำความเข้าใจเพื่อจะได้นี่แหละค่ะย้อนกลับไปที่ตอนต้นนะคะก็คือเพื่อจะได้แก้ปัญหาทางวัตถุของมนุษย์เรานี่แหละนะคะถ้าเราไม่เข้าใจสรรพสิ่งเราก็จะอยู่ร่วมกับสรรพสิ่งไม่ได้นะคะเราก็เข้าใจแล้วความรับรู้ทางตรรกะนี้ก็จึงเป็นความเข้าใจที่เป็นส่วนทั้งหมดนะเป็นส่วนจากตัวเราที่เข้าใจเนี่ยมันก็เป็นส่วนทั้งหมดของธาตุแท้และความสัมพันธ์ภายในของสรรพสิ่งความรับรู้นี้มันจะนำไปสู่การเผยความขัดแย้งภายในของโลกรอบๆตัวเรานะนี่แหละค่ะเมื่อเราเข้าใจความขัดแย้งของสรรพสิ่งนะเราเข้าใจตามความเป็นจริงเราจะต้องเปลี่ยนสรรพสิ่งนะคะให้มันมาตอบสนองความต้องการของมนุษย์เรานั่นคือความต้องการที่จะได้รับความเป็นธรรมได้รับสันติสุขนะคะไม่ใช่มือขยาวสาวได้สาวเอาหรือว่ามาก่อนได้ก่อนนะคะต้องเหนือกว่าคนอื่นนะคะอันนี้นะคะเราก็จะต้องช่วยกันเปลี่ยนแปลงนะคะนะคะก็ต้องเข้าใจในสรรพสิ่งก่อนค่ะค่ะเอาละค่ะพี่น้องคะวันนี้เดี๋ยวขออ่านนี่เลยนะคะแล้วเดี๋ยวจะได้พักรายการไว้ก่อนเลยเพราะว่ามีหมายเหตุหรือว่าเชิงอัดนะที่ฉันอ่านว่าเชิงอัดอยู่ตอนท้ายบทนะคะ
แต่ขออ่านไปประกอบในทุกตอนเลยแล้วกันเพราะว่าส่วนใหญ่ก็เป็นสั้นๆนะคะเพิ่มเติมให้ความเข้าใจนะคะตอนที่เหมาเจ๋อตุงพูดถึงนะคะการปฏิบัติไม่เพียงแต่มีคุณสมบัติในลักษณะทั่วไปเท่านั้นหากอย่างยิ่งมีคุณสมบัติในลักษณะที่เป็นจริงโดยตรงอีกด้วยนะคะได้มีคำอธิบายเพิ่มเติมว่าตอนนี้อ้างจากเรื่องสังเขปความจากตรรกวิทยาของเฮเกลของเลนินนะคะคือเป็นหนังสือของเลนินที่ชื่อว่าสังเขปความจากตรรกวิทยาของเฮเกลแล้วก็เชิงอัดที่2นะคะได้อธิบายเรื่องประเด็นของ ทัศนะพื้นฐานของทฤษฎีความรับรู้แห่งวัตถุนิยมวิพาทนะคะก็มีคำอธิบายเพิ่มเติมว่าโปรดอ่านประกอบจากเรื่องหลักว่าด้วย Feuerbach ของมาร์กซ์และเรื่องวัตถุนิยมกับลัทธิวิพากษ์จัดเจนของเลนินบทที่2ตอนที่6เชิงอัดที่3เราจบแค่เชิงอัดที่2นะคะค่ะก็มีแค่นี้นะคะค่ะพี่น้องคะโอกาสหน้าครั้งหน้าก็มาอ่านกันต่อนะคะสำหรับนิพนธ์ปรัชญา4 บทเหมาเจ๋อตุงนะคะในรายการของเราต้องห้ามต้องอ่านนะคะเรามาถึงตอนที่101นะคะ10501นะคะอ่านมาเกิน100 ตอนแล้วนะคะบางท่านเพิ่งจะมาได้เจอกันก็ยินดีค่ะท่านสามารถจะเข้าไปใน playlist นะคะพิมพ์เข้าไปว่าต้องห้ามต้องอ่านใน Google ก็น่าจะเจอ playlist ขึ้นมานะคะท่านเลือกฟังได้ทุกเล่มเลยนะคะหรือว่าจะฟังยาวนะคะตอนก่อนนอนก็ได้นะคะเปิด playlist นะคะแล้วก็เลือกตั้งต้นนะคะว่าจะเริ่มต้นที่คลิปไหนนะคะก็จะรันยาวให้ท่านนะคะจนกล่อมหลับกันไปเลยทีเดียว นะคะพอตื่นขึ้นมาก็จะฉลาดกันเลยนะคะค่ะ เอาล่ะพี่น้องคะพรุ่งนี้ไม่ใช่ค่ะวันครั้งต่อไปก็คงมาเจอกันใหม่สำหรับต้องห้ามต้องอ่านนะคะวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกันแชร์ความรู้เหล่านี้ไปนะคะมีข้อแนะนำอะไรก็แจ้งเข้ามาในกล่องข้อความของ Facebook Page Media Force ได้นะคะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะชิงชัยปลดปล่อยไทยพ้นภัยพ่ายอวยพรพักยังยืนนานอยู่คู่ดวงมาประชาไทยนิรันดร์แสงระวีชุบมวลชีวีให้มีพลัง
สู้ชิงชัยปลดปล่อยไทยพ้นภัยพาน